ษาตามความประสงค์และความตั้งใจของเราไม่มีงานอื่นใดยิ่งกว่างานปฏิบัติรักษาจิตใจของเราให้เกิดความสงบเพราะความสงบนี้เป็นพื้นฐานที่รับรองความสุขไว้ความสุขที่เกิดขึ้นจากพื้นฐานรับรองคือความสงบนี้เป็นความสุขที่พระพุทธเจ้าพระองค์ค้นพบที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศทรงสั่งสอนเผยแพร่ประพฤติปฏิบัติสืบเนื่องกันมาตามลำดับเราทั้งหลายเลื่อมใสในปฏิปทาการปฏิบัติในทางที่สงบนี้เองจึงได้มีศรัทธาเสียสละสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งพื้นฐานคือความสงบในทางจิตใจของเราเพราะฉะนั้นเราถือว่าความสงบนี้เป็นงานที่สำคัญอย่างยิ่งแต่โดยปกติแล้วจิตใจของเรานี่จะสงบได้ยากเพราะจะต้องคิดอารมณ์นึกอารมณ์เที่ยวไปตามอารมณ์เมื่อเป็นเช่นนี้จำเป็นจะต้องใช้สติใช้ปัญญาเป็นเครื่องรักษาเข้าไปช่วยเหลือจิตใจด้วยแต่ลำพังของใจแล้วจะถูกอารมณ์ต่างๆจากภายนอกมาพาไปดึงไปเที่ยวไปไม่มีที่หยุดอยู่เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายได้มาถึงแล้วคำว่าความสงบนี้ไม่มีอื่นไกลที่จะสงบถ้าจิตไม่สงบแล้วไปหาความสงบที่ไหนไม่มีถ้าจิตสงบแล้วทุกอย่างก็สงบทันที เพราะฉะนั้นความสงบในทันที่ลงที่จิตความสุขก็เกิดขึ้นที่จิตเช่นเดียวกันไม่ได้เกิดขึ้นที่อื่นที่ไกลเมื่อเราเข้าใจในส่วนความสุขที่เกิดขึ้นอาศัยความสงบเกิดขึ้นที่จิตเช่นนี้แล้วความทุกข์ล่ะมันจะเกิดขึ้นที่อื่นไม่ได้ความไม่สงบจะเกิดขึ้นที่อื่นไม่ได้ต้องเกิดขึ้นที่จิตเกี่ยวเนื่องโดยจิตจิตนี้มีอยู่ทุกคนเพราะฉะนั้นความสงบและไม่สงบจึงมีทุกคนจึงเป็นจำเป็นจะต้องปฏิบัติทุกคนต้องช่วยเราเองต้องปฏิบัติเราเองเราต้องดูเข้ามาน้อมเข้ามาหาจิตใจของเราเองถึงแม้ว่าจิตใจจะเป็นธรรมชาติที่อยู่นิ่งได้ยากก็ตามแต่เราก็หาอุบายให้มันอยู่ด้วยสติด้วยปัญญาในทางธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงใช้ได้ผลมาแล้วได้รับประโยชน์มาแล้วสติปัญญาที่เรามาใช้ก็คือเอาสติไปตั้งในจิตระลึกอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดความสำรวมเข้ามาเรียกว่าโอปัญญิโกน้อมเข้ามาหาผู้รู้ผู้คิดผู้นึกผู้รู้ว่าสงบและไม่สงบผู้รู้ว่าสุขและทุกข์เรากำหนดรวมเข้าไปเราจะรู้ได้ทันทีเกิดความรู้ตัวขึ้นมาว่าในปัจจุบันนี้จิตของเราเป็นอย่างไรมีความ
สุขหยาบหรือมีความสุขอย่างละเอียดมีความสงบหยาบหรือมีความสงบอย่างละเอียดเราปล่อยวางอารมณ์ยังหยาบได้แล้วหรืออารมณ์ยังหยาบยังเหลืออยู่ผลที่สุดแม้ลมหายใจของเราก็รู้ว่าลมหายใจของเราละเอียดหรือหยาบมีความเย็นหรือความยังไม่เย็นสนิทสิ่งเหล่านี้เรารู้ได้โดยสติรู้ได้โดยความรู้ตัวโดยความเข้าไปสร้างกำหนดไว้เมื่อเรารู้ตัวเช่นนี้แล้วเราพยายามทำความเข้าใจในใจเมื่อเราต้องการความสุขตามระดับเราก็ปล่อยวางสิ่งที่อยากเหมือนกับเราต้องการบริโภคอาหารหรือต้องการรับประทานข้าวเมื่อไปเห็นข้าวเปลือกหาข้าวสุกที่ไหนไม่มีหาข้าวสารที่ไหนไม่มีเราก็เข้าใจว่าข้าวสุกมันก็อยู่มาจากข้าวเปลือกนี่แหละแต่ข้าวสารก็มาจากข้าวเปลือกนี่แหละเมื่อเป็นเช่นนี้เราเอาส่วนเปลือกส่วนหยาบออกเสียมันก็กลายเป็นข้าวสารเราเคยเห็นว่าเขาก็เอาข้าวสารนี่แหละไปเป็นข้าวสุกมีกรรมวิธีคือเอาไปหุงไปต้มไปถูกกรรมวิธีถูกต้องที่เราเคยเห็นมาเคยรู้มาเราก็เอาข้าวสารนี่แหละใส่หม้อใส่น้ำไปต้มตั้งบนเตามาคอยดูแลเมื่อน้ำเดือดได้สุกความร้อนเดือดขึ้นมาแล้วข้าวสารที่แข็งหยาบก็กลายเป็นที่ข้าวสุกที่นิ่มข้าวสุกที่ควรแก่การบริโภคเราก็บริโภคไปรับความสบายตามระดับนั้นได้เมื่อเรากำหนดจิตไปแล้วยังไม่เห็นความสงบก็ตามยังไม่เห็นความสุขก็ตามให้พึงเข้าใจว่าความสุขและความสงบนั้นก็อยู่ตรงที่ไม่สงบนี่แหละตรงจิตที่ไม่สงบนี่แหละเมื่อเราพยายามใช้อุบายให้ความสงบนี้ค่อยหมดไปค่อยจืดจางไปให้เหลือแต่อารมณ์อันเดียวจิตตั้งผู้รู้อันเดียวเอกังจิตตังให้มีจิตอารมณ์อันเดียวเอตังธรรมังให้มีธรรมส่วนเดียวเราระลึกส่วนใดส่วนหนึ่งในส่วนลมหายใจเข้าออกเราก็ตั้งระลึกค่อยละเอียดไปตามลำดับให้สบายสร้างความสงบสร้างความสบายให้ปล่อยวางภาระที่เคยก่อกวนที่เราเคยรู้ว่าเป็นกากหรือเป็นเปลือกที่ทำให้อารมณ์อยากในวัตถุในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสิ่งเหล่านี้ล้วนจะเป็นเปลือกของข้าวสารทางนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยวางเอาเปลือกนี้ไม่เอารูปเราก็ไม่เอาเสียงเราก็ไม่เอากลิ่นเราไม่เอารสเราไม่เอาเราเอาความรู้กับพุทโธเราค่อยผ่อนให้สบายตามลำดับเมื่อกลับใดสติของเราเข้าไประลึกความเพียรของเราพยายามเข้าไปตั้งพยายามกำหนดรู้ไม่ให้เผลอแล้วก็สร้างความสบายในความรู้สร้างศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในงานที่เราทำสร้างความดีใจความพอใจเรียกว่าฉันทะความพอใจเมื่อมีความพอใจในความสงบในการกำหนดแล้วอิทธิบาทคือความสำเร็จก็ย่อมเกิดขึ้นความเพียรก็ตามมาความเอาใจใส่ไม่ให้เผลอก็ตามมาแต่ในจิตใจของเราทีนี้ความที่ทำให้เราชุ่มชื่นพอใจทำได้ก็คือความเบิกบานพุทโธในใจนี่เองที่เราว่าทางนี้แหละเป็นทางของพระอริยะทางที่พระพุทธเจ้าแต่พระองค์บำเพ็ญมาเราได้เจริญรอยตามพระองค์ก็ถือว่าเราเป็นผู้มีบุญบารมีทำได้สั่งสมอบรมมาแล้วพอสมควรเราจึงได้มีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติ
มาเจริญรอยตามพระองค์แล้วเกิดความดีใจที่เราได้มาปฏิบัติในวันนี้หรือในเฉพาะเดี๋ยวนี้โอกาสที่จะดีถึงพร้อมเหมือนกับปัจจุบันนี้หายากที่ผ่านมาแล้วกว่าจะได้มาเตรียมแล้วเตรียมอีกต้องรวบรวมไปจะได้เป็นกำลังสำเร็จเป็นรูปได้มาถึงได้มาปฏิบัติอย่างนี้ไม่ใช่เป็นของที่ง่ายนักอนาคตข้างหน้าอุปสรรคขัดขวางเหมือนที่ผ่านมาแล้วก็มี108สำหรับพวกเราแต่ถึงอย่างไรก็ดีปัจจุบันนี้สิ่งขัดขวางเราก็ได้กำจัดแก้ไขออกแล้วได้มาอยู่ในสถานที่สงบสงัดที่เรียกว่าป่าไม่ใช่ที่ธรรมดาไม่ใช่ในเมืองเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าพระองค์ชอบอยู่ป่าอยู่ภูเขาเราก็อยู่ในกลางภูเขาในสถานที่นี้เพราะเหตุนั้นเมื่อเราได้มาแล้วพยายามกำหนดความสบายและความดี เป็นครบเป็นครบคู่กับสติกับความพยายามของเราคอยละสิ่งที่เป็นเปลือกออกคืออารมณ์หยาบระลึกพุทโธพุทโธรวมรู้ในจิตใจให้ความรู้เนี่ยรวมกันเป็นก้อนจุดเล็กๆเหมือนกับเขารวบรวมแสงอาทิตย์ที่เป็นจุดตอมเล็กเท่าไหร่ยิ่งมีพลัง กล้าขึ้นสามารถแผดเผาสิ่งที่ขัดขวางกำจัดออกได้ทันใดจิตของเราที่รวมอยู่ยิ่งให้เล็กเท่าไหร่ยิ่งมีพลังมากถ้าเราใหญ่เท่าไหร่ยิ่งมีกำลังน้อยเพราะฉะนั้นจึงเรารวบรวมความรู้ละสิ่งที่หยาบออกเหลือสิ่งที่ละเอียดสิ่งที่มีประโยชน์เหมือนกับอาหารที่เราบริโภคถึงแม้เราบริโภคมากมายจะเป็นกากเจ็ดส่วนมากส่วนบำรุงชีวิตแค่นิดเดียวเท่านั้นเองที่เกิดมีเรี่ยวมีแรงไม่ใช่เป็นของมากเลยที่บำรุงอยู่เพราะฉะนั้นชั้นใดคุณธรรมที่ความรู้ที่เรารู้มากๆนั้นยังไม่มีประโยชน์เท่าที่ควรแต่มันก็จำเป็นจะต้องอาศัยเหมือนกันแต่ก็จำเป็นจะต้องทิ้งเหมือนกับกากที่เราบริโภคอาหารจำเป็นจะต้องถ่ายเทออกทิ้งไม่ใช่เป็นของเอาทั้งหมดแต่ชั้นใดความรู้ความปฏิบัติของเราพบให้ละไปตามลำดับทิ้งไปตามลำดับเหลือจนเหลือแต่ผู้รู้อย่างเดียวนักภายในส่วนเดียวพยายามที่กำหนดระลึกไประลึกไประลึกไปตามลำดับตามลำดับปล่อยวางอารมณ์เรียกว่านั่งให้เป็นสุขปฏิบัติให้เป็นสุขตั้งใจพยายามทำไม่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยเราต้องการความสุขความสบายอย่างอื่นเราเคยทำมามากเคยคิดมามากเคยหามามากแล้วเราไม่มองเห็นความสุขด้วยการทำอย่างอื่นแสวงหาอย่างอื่นเราอาศัยความสุขด้วยทางกายเมื่อเราพิจารณาหาความจริงแล้วเรามาพบความจริงแล้วไม่มีความสุขแม้แต่นิดเดียวในอัตภาพนี้เลยดูตรงไหนก็เต็มไปด้วยของไม่มั่นคงของไม่ถาวรของไม่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่ก่อกวนชวนให้ดิ้นรนชวนให้คิดให้นึกไม่ใช่เป็นสิ่งที่ชวนให้สงบในร่างกายไม่มีเพราะฉะนั้น บัณฑิตทั้งหลายท
ท่านจึงสอนให้เราไม่ให้หลงไม่ควรหลงไม่ควรหวังไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเราได้อัตภาพร่างกายเรามีความสุข เรามีความสบายเพราะร่างกายนี้เปรียบเหมือนแสงเทียนที่มีไฟติดอยู่ที่อาศัยความสว่างเราเข้าใจว่าเห็นความสว่างที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่รีบทำกิจอันใดอันหนึ่งเรานึกว่าจะมีอยู่อย่างนั้นเพราะเหตุใดเพราะสิ่งที่เกิดก็เกิดขึ้นสิ่งที่หมดก็หมดไปไฟก็เกิดขึ้นอยู่ส่วนเชื้อของไฟก็หมดไปหมดไปหมดไปเมื่อเรากำจัดมืดเพราะอาศัยมีสว่างแล้วถ้าเราไม่รีบทำกิจที่ควรทำปล่อยเวลาให้หมดไปหมดไปหมดไปไม่ทำอะไรมัวแต่เพลิดเพลินในแสงสว่างไม่ทำกิจที่ควรทำแล้วไปทำกิจที่ไม่ควรทำพอถึงเวลานั้นเชื่อก็หมดไปไส้ก็หมดไปความแสงสว่างมันก็หมดไปด้วยไม่มีอะไรจะเก็บไว้ได้เลยถ้างานของเราไม่ได้ทำเพราะอาศัยแสงสว่างเกิดขึ้นมัวแต่โทษเลยเมื่อมืดเข้ามาอีกแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วผลที่สุดเราเดินทางมืดไม่มีทุนไม่มีสิ่งใดช่วยเหลือจะได้รับความลำบากอย่างไรบ้างฉันใดชีวิตของเราที่มีขึ้นมามันก็กินเชื้อเราหาบำรุงทุกวันทุกวันเราโมเมาแต่บำรุงเพื่อให้อยู่ได้แล้วงานที่เป็นสาระมั่นคงที่เรามีชีวิตจริงมีอะไรบ้างแต่เพียงแต่หาเงินหาทองใครๆก็หาได้พอกินได้มีอยู่ได้ แต่เราพิจารณาดูเรามีเงินมีทองมีบ้านมีช่องมีที่อยู่อาศัยตลอดถึงมีเครื่องนุ่งเครื่องห่มมียาแก้ไขบำบัดโรคสิ่งเหล่านี้เราก็ทราบอยู่แล้วว่าจะช่วยได้แค่ไหนจะให้ความสุขเย็นใจเพียงแค่ไหนจะสมหวังเพียงแค่ไหนสิ่งที่สมหวังที่พอใจไม่มีในวัตถุเหล่านี้เพราะเหตุใดเพราะสิ่งเหล่านี้หมดไปถูกทำลายไปตลอดวันตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้นิรมิตมาได้โดยง่ายจะต้องกะกรรมลำบากที่ทำจิตใจวุ่นวายฟุ้งซ่านกระทบกระเทือนทั้งโลกทั้งแผ่นดินเพราะชีวิตอันนี้เองมีเรื่องปัญหาอยู่ร้อยแต่จับอาวุธต่อสู้กันทะเลาะกันตลอดเวลาสร้างกรรมอันทุจริตต่างๆเพราะต้องการเพื่อชีวิตอยู่รอดเพื่อความสุขนะเพราะฉะนั้นชีวิตก็ดีความสุขก็ดีที่เกิดขึ้นอาศัยอัตภาพนี้พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าไม่มองเห็นความสุขแม้แต่ขณะหนึ่งหรือครู่หนึ่งท่านจึงว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ท่านพิจารณาแล้วจึงพูดไม่ใช่นอนหลับตื่นมาแล้วก็พูดว่าเกิดเป็นทุกข์เวลาถึงท่านก็พูดอย่างนั้นเวลาไหนก็ตามท่านเห็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาแม้จะกินอิ่มก็ทุกข์ได้นอนก็เป็นทุกข์ไม่ได้นอนก็เป็นทุกข์เพราะกองทุกข์มันอยู่อันนี้มันเป็นภาระของจิตใจทั้งนั้นเพราะฉะนั้นท่านว่าจึงให้ปล่อยภาระจึงมาภาวนาเพื่อปล่อยวางรูปอันนี้ชั่วครู่ชั่วคราวแล้วจะมีความสุขเกิดขึ้นในจิตใจอย่างไรบ้างถ้าเราไม่มีรูปไม่ยึดรูปอันนี้ปล่อยวางลองดูก็ได้ทำจิตใจให้สงบไม่เกี่ยวข้องกับรูปเลยเกี่ยวข้องกับจิตที่พยายามรักษาและลึกพุทโธพุทโธในใจเราปล่อยวาง
มันไม่ไปไหนดอกรูปอันนี้เราสมมติขึ้นมาปล่อยวางทิ้งมันเสียเพื่อให้เหลือแต่จิตพุทโธดวงเดียวเท่านั้นเราก็สร้างความสงบสร้างความเย็นใจสบายระลึกให้สบายลมหายใจเข้าก็สบายหายใจออกก็สบายมีพุทโธที่พึ่งสมก็ให้เห็นว่าที่พึ่งอย่างอื่นของเราไม่มีแต่พุทโธนี่แหละเป็นที่พึ่งของเราอย่างประเสริฐเราก็อยากจะพบที่พึ่งอย่างประเสริฐให้สัมผัสในจิตใจของเราอย่าได้ยินแต่ข่าวได้ยินแต่คำพูดให้จิตของเราได้ถึงพุทโธที่แท้จริงเราจะได้สิ้นสงสัยพุทโธคืออะไรคือความรู้นี่เองความรู้ล้วนๆไม่เกี่ยวปนไปด้วยอย่างอื่นพุทโธไม่มีอะไรเป็นสองมีแต่ผู้รู้ล้วนๆเราพยายามปฏิบัติเข้าถึงพุทโธพุทโธจนเป็นพื้นฐานตั้งมั่นแน่นอนสงบวิเวกสบายพระพุทธเจ้าพระองค์มีจิตอันสะอาดผ่องใสบริสุทธิ์พุทโธที่เราของเราก็ให้ได้บริสุทธิ์อย่างนั้นพุทโธไม่มีความง่วงเหงาหานอนครอบงำไม่มีมารคือความเกลียดคร้านอยู่ในจิตใจไม่มีวานคือความฟุ้งซ่านความรำคาญเหลือในจิตใจไม่มีความสงสัยใดๆเกิดขึ้นในพุทโธเราชำระไปตามนั้นได้เหลือธรรมชาติปราณีตธรรมชาตินี่ละเอียดธรรมชาตินี่ปราณีตเอตังสั้นตังเอตังปณีตังนี่เป็นของปณีตเป็นของละเอียดเป็นของสงบบริสุทธิ์โดยธรรมชาติเราก็จะได้ถึงพุทโธที่แท้จริงนี่แหละเป็นที่พึ่งของเราอย่างประเสริฐถ้าเราได้พบได้เข้าถึงแล้วเราก็ไม่สงสัยว่าความสุขแท้จริงคืออะไรแต่ความสุขที่แท้จริงคือเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรนั่นเองแต่สิ่งที่มีอยู่แล้วก็เป็นภาระจะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนว่าจาโคคือการเสียสละปฏินิจจโกคือปล่อยวางอนาลัยยังไม่มีอะไรนี่เป็นอริยสัจนิโรธสัจคือความดับทุกข์ตัณหคโยความสิ้นความอยากเพราะเมื่อเราปล่อยวางสิ่งเหล่านี้แล้วความโลภเพื่ออะไรความโกรธความหลงในสิ่งเหล่านี้มันก็ถูกทำลายไปเองเพราะฉะนั้นเมื่อไฟโลภราคะโทสะโมหะดับแล้วความร้อนก็เกิดขึ้นไม่ได้ความเย็นสนิทก็มีขึ้นในจิตใจของเราเป็นความเย็นที่แท้จริงโดยอาศัยเหตุที่เรามากำหนดรู้มารักษามาปฏิบัติทำทั้งหลายเกิดจากเหตุที่เราเห็นสิ่งที่อยากที่นำให้ทุกข์เกิดทุกข์เกิดโทษคืออาศัยรูปเสียงกลิ่นรสที่เราทั้งหลายเข้าใจว่าเรามีความสุขเรามีความสบายถ้าเราดูสิ่งเหล่านี้แล้วไม่มีความสุขความสบายแม้แต่นิดเดียวดูรูปที่มีอยู่ในอัตภาพร่างกายดูเส้นผมจะสุขได้อย่างไรมันก็เป็นเส้นผมดูเล็บดูฟันดูหนังดูเนื้อดูอวัยวะต่างๆที่มีอยู่ในเราทุกคนเราดูแต่ละอย่างไปแล้วเป็นธรรมคืออนิจจังอนิจจตาทั้งนั้นเป็นธรรมคือทุกขัง
ทุกข์เปล่าไม่มีประโยชน์ที่กระทบกระเทือนจิตใจมัวหมองเปล่าเป็นความจริงเมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้แล้วความอยากความโลภที่เกิดขึ้นเพื่อสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็ไม่มีความหมายถูกความจริงต่อไปนี้ถูกทำลายลบล้างความเห็นที่เคยเห็นมาแต่ก่อนมาเปลี่ยนแปลงจิตใจเปลี่ยนเห็นความสงบเห็นการละการปล่อยวางประเสริฐยิ่งกว่าที่เราเก็บเอามาสะสมมาหวงไว้มารวบรวมไว้เราเห็นเป็นภาระเสียอีกแต่ก่อนเราคิดเห็นว่าถ้าได้มากๆก็ดีมีมากๆก็ดีพากันหาก็จะได้ความสุขพอใจเพียงพอเราหาไปแล้วได้มาแล้วไม่ใช่ไม่เคยได้แต่มันก็รั่วไหลไปหมด ความสุขก็ถูกทำลายไปด้วยมันซ้ำๆซักๆได้มาแล้วก็หมดไปได้มาแล้วก็หมดไปมันก็เบื่อหน่ายเท่านั้นถ้าเรารู้ความจริงจิตใจมันก็เห็นความเหนื่อยเปล่าไม่มีประโยชน์ไม่เป็นสาระเราก็เห็นชัดตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าจิตใจก็ยิ่งเชื่อมั่นในคำสอนของพระองค์พูดไม่มีผิดแม้แต่พระองค์ไม่พูดเราก็เห็นด้วยแต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนพระองค์พูดอีกแล้วพระองค์ไม่พูดพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานแล้วความจริงคนนี้ก็ยังมีอยู่ยังปรากฏอยู่ในใจของเราเมื่อจิตใจของเราเห็นชัดอย่างนี้แล้วจิตใจก็ปล่อยวางก็สงบเย็นสบายเราสามารถที่จะออกปากนึกในจิตใจของเราว่าคนอื่นเขาวุ่นวายเราไม่วุ่นวายสบายเนาะคนอื่นเขาดิ้นรนเราไม่ดิ้นรนสบายแต่คนอื่นเขายึดถือเราปล่อยวางสบายเนี่ยยังสามารถที่รู้ความสบายในใจของเราความเย็นของเราความเคารพในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ยิ่งมีขึ้นในจิตใจมากขึ้นความอ่อนน้อมเมื่อจิตน้อมไปในทางคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความเลื่อมใสแล้วเราใครจะดึงมายกย่องสิ่งอื่นน่ะเป็นความสุขเหนือการปฏิบัติอบรมจิตใจนี่จิตใจไม่ยอมรับไม่เชื่อเลยเพราะเหตุใดเพราะปัญญาที่เราได้พิจารณาสอดส่องตรวจตรองดูแล้วเห็นชัดในจิตในใจว่าเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากทุกข์เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงอุทานย่อๆไม่มีอะไรคำว่าความเกิดไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์มันเกิดเท่านั้นคำว่าดับก็ไม่มีอะไรดับนอกจากทุกข์มันดับนี่โดยคำที่ย่อๆคำว่าดับท่านว่าไม่มีอะไรดับนอกจากทุกข์ดับถ้าหากสิ่งอื่นมันดับหมดแล้วโลกก็ไม่มีเหลือพระพุทธเจ้าพระองค์ปฏิบัติที่เรียกว่าดับพระองค์ได้นิโรธแล้วพระอริยเจ้าทั้งหลายได้นิโรธมันดับหมดแล้วกิเลสก็คงจะไม่มีมาก่อกวนพวกเราความโลภโกรธหลงคงจะดับทุกข์แก่เขาไปหมดทำไมจึงมีอยู่ในโลกมากวนเราอีกเพราะฉะนั้นคำว่าดับไม่ใช่ว่าดับโลกดับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดับความโลภความโกรธความหลงที่มีอยู่ในโลกหมดไม่ใช่